ครับเดี๋ยวพามาฟังก่อนเตยครับครับเตยหมอลำเก่าเต้ยเถ่าโง่ๆด้วยๆโอ้รักป๋าเดี๋ยวคนเดียวนะหนูรักป๋าเดี๋ยวคนเดียวนะหนูกับไม่ยอดพอทูกันแล้วก็ถึงป๋าจะเจ๊สลาจะเรื่องอย่างว่าป๋ายังน้อยตัวทุกอย่างป๋าก็ยังชัวหนูอย่าเด่นตัวรักป๋าให้จริงใหม่เร็วสิงใหม่เร็วสิงหนูอย่าทอดทิ้งได้ป๋าไม่เหงางานหนักหรือว่ามันเบามอบให้ตาเท่าไปทำทุกสิ่งป๋าไม่ควันแกนกันเหมือนกันแสนป๋ามีกระตันมาฮักกันไปหนังนอหลาป๋าสังวรเกินมาเราสี่คำบ่อน้ำและคนสี่บีก็สี่บีคนถึงเจ้าเป็นรักไหลบ่ในบ่ใครนี่นาบ่ในบ่ใครนี่นาป๋าขอสัญญารักกินแท้รักกินแท้คนแก่นี่ก็มีหัวใจคนแก่นี่ก็มีหัวใจจะรักจะไม่ก็ได้นี่นะยิ่งแก่ยิ่งมีตำรายิ่งแก่ยิ่งมีตำราแต่ช้างแก่กาแต่อายุเพิ่มยิ่งแก่มีพลังเพิ่มเติมแก่ฮึดแก่เหิมมันเติมดีกียิ่งแก่นี่ก็ยิ่งทวียอกเจ้านาลีนั้นได้เสมอเติบติดวันสิบนะเธอเล่นต่อสับเบอร์เธอไม่ต้องหลับผมจะต่อให้ล่วงควงหมัดมันเขาสายยังสบายเกียร์ตัวแล้วล่ะกำลังบางซ่าว่าตอกเบาใส่ต้อยผู้ใดเห็นตะก้นจำเบาน้องขี่จนบนถึงเจ้ายาบนให้คนเขาหัวยาบนให้คนเขาหัวต้อยบัดถูปอนล้องทางไก่ต้อยแล้วไอ้ยาเจ้าตาข้าเห็นแต่ทางสวรรค์น้อยยิ่งแก่ยิ่งมีพลังนะยิ่งแก่ยิ่งมีพลังเตะปี๊บจังดังพังเป็นโหลดูนะพระเตะปี๊บโชรับรองหน้าดูไอ้หัวผมจะเตะเบาตกฝากเราไม่ยายพรอย่าปล่อยป่าเลยงามงอนอย่าปล่อยป่าเลยงามงอนเรื่องกินเรื่องนอนไม่ต้องห่วงหลอกน้ำยังไปหรือว่าเรื่องบาหรือเรื่องยังว่าก็ยังสบายรับรองเรื่องหัวที่วายป่าจากไม่ตายนี้ไปจากเธอลองละเลยเอากับคนเฒ่าบักหัวงูเผาบักแต่สีบักสีกระสือมันก็เป่าฟอขึ้นมันแขนเจ้ายาแลนเห็นแฮนงูเห่ายาแลนเห็นแฮนงูเห่ายันหลวงบ่เศร้าให้ตายแม่โอ้นี่แหละครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับนะฮะพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะโอ้ยหาฟังยากครับพี่น้อง